ก่อนอื่นเลยนี่ผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะที่สมัครสมาชิกกันเข้ามานะเพื่อสนับสนุนช่องของผมนะเพื่อให้ผมได้มีค่าใช้จ่ายรายได้นะในการวาดการ์ตูนเพื่อเป็นต้นทุนในการซื้อสีไม้กับกระดาษนะ ก็เป็นแรงสนับสนุนอย่างดีนะเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการวาดรูปชิ้นงานต่อๆไปนะต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับมาสวัสดีครับผมสกายนะครับ คลิปนี้นี่คือในที่สุดก็รอกันมานานแสนนานนะครับสำหรับนักวาดสายสคิบิดี้นะมาสักทีนะกับไททันสปิกเกอร์แมน 3.0 ในตอนที่ EP ที่ 80 นะครับโอ้โหตอนแรกผมก็นึกว่ามันอวสานไปซะแล้วอีกนะ เพราะว่ารอนานโคตรนะนานจนลืมไปเลยอ่ะตอนนี้มีเพื่อนๆทักมานี่ผมก็เลยมาในที่สุดก็มาละอดใจไม่ไหวก็รีบเร่งเลยนะเพื่อนๆนี่ก็ขอกันมาอย่างล้นหลามจนผมตกใจนะเฮ้ยมันยังไม่จบอีกเหรอวะในที่สุดมันก็มาสักทีนะ มาก่อนอื่นเราก็จะทำการวาดโครงก่อนนะโครงเพราะว่าผมจะวาดแบบละเอียดนะซึ่งเพื่อนๆก็ได้ตอบแบบสอบถามมาในห้องนะผมก็ได้ตอบได้ถามคำถามไปนะว่าต้องการจะให้ผมวาดสกิบิดี้ 3.0 แบบไหนนะโอ้โห80 กว่า%พระเจ้าช่วยกล้วยบดชีนะก็คืออยากจะให้วาดแบบละเอียดนะโอ้โหละเอียดยิบอย่างนี้เพื่อนๆจะวาดกันไหวเหรอวะ โอ้สงสัยผมไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าคนที่น้องๆที่ดูในช่องผมนี่คือกระสันครับรอมานานแล้วอยากจะวาดแบบโหดๆนะก็จัดไปเลยครับ มาก่อนอื่นนี่ผมกำลังวาดโครงอยู่นะเพราะว่าผมจะวาดให้มันเต็มกระดาษ A4 นะเนื่องจากว่าจะต้องวาดแบบละเอียดนะจะมาวาดตัวเล็กๆอย่างนี้นี่คือละเอียดไม่ได้นะเพราะว่าสายตาผมคงมองไม่เห็นนะ ก็เลยจะต้องวาดให้มันเต็ม A4 สักหน่อยหนึ่งนะก็มากะเอานะอันนี้คือสี่เหลี่ยมปืนนะเพื่อนๆอยากจะวาดโครงตามผมก็ได้นะเนี่ยประมาณเนี้ยแขนของไททันสปิกเกอร์แมนก็จะยาวๆหน่อยนะเนี่ยมันจะยาวแทบจะเรียกว่าเลยหัวเข่ามาหน่อยเลยเนี่ยนี่มือนะแล้วก็มีอาวุธไม่รู้จะพอเปล่านะเนี่ยประมาณเนี้ยการที่เรามีโครงเนี่ยมันจะอุ่นใจเลยนะว่าเราจะไม่แบบอยู่ดีๆวาดไปวาดมาตัวขยายหรือตัวหดลงนะ มันจะทำให้เรามันเป๊ะนี่ผมก็ล่างโครงไหนๆก็ล่างโครงให้หมดครับอันนี้ก็จะเป็นแบบที่รู้กันนะไม่ใช่ตึกนะแต่เป็นลำโพงนะครับมันจะมีลำโพงติดทั้งตัวลักษณะก็ดีไซน์คล้ายๆเดิมนะครับประมาณนี้พอเราวาดโครงได้หลังจากนั้นแล้วก็ทำการแต่งเติมรายละเอียดนะส่วนภาพที่ผมจะเอามาเป็นแบบก็คือผมจะวางไว้ตรงมุมขวาบนแล้วกันก็จะเป็นภาพแบบนี้นะท่าทางนี้เลยแล้วในการวาดนี่คือผมจะไม่ได้วาดให้มันแบบละเอียดไม่ใช่ไม่ได้วาดให้มันเหมือนนะผมจะวาดให้แบบละเอียดเท่าที่จะทำได้นะเพราะว่าผมเป็นสายวาดลูกๆนะไม่สามารถวาดที่จะให้มันเหมือนเปียบได้นะผมก็เลยทำได้แค่วาดให้มันคล้ายนะผมก็จะวาดให้มันคล้ายกับต้นแบบที่ผมเอามานั่นก็อยู่ทางด้านขวาบนนะเพื่อนๆจะดูไปประกอบก็ได้นะเผื่อผมลืมดีเทลเพื่อนๆจะได้เตือนทักได้นะสามารถเม้นได้ในช่องเลยนะว่าตรงไหนผมวาดพลาดหรืออะไรบอกได้นะเพราะว่าผมพลาดบ่อยนะ ถ้าเกิดไม่พลาดนี่คือเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าผมพลาดเยอะมากวาดทุกครั้งก็พลาดทุกครั้งครับไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบ 100% นะเพราะว่าบอกแล้วครับสายลวกคือมั่วครับมันก็จะมั่วซะเยอะนะ มาหน้าตาที่ผมสังเกตเห็นนะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่มันไม่เหลี่ยมครับคราวนี้มันจะมาแบบเป็นมุมหน่อยแล้วก็กลมๆเป็นหัวลำโพงแต่จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนลูกตานะโอ้โหบอกเลยนะเจ้าตัวไททันสปิกเกอร์แมนมาแรกๆก็แบบนี้แหละครับเหมือนไททันทีวีแมนเหมือนกับไททันคาเมล่าแมนนะครับคือโคตรจะอลังการนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็โดนตามทันนะโดนแซง แต่พลังที่เห็นอยู่ก็โหดอยู่เอาเรื่องนะนี่ผมก็จะเติมดีเทลให้เท่าที่เห็นนะเหมือนไม่เหมือนผมไม่รู้เลยนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะแกะรอยยากเติมตรงหน้าผากครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเส้นแบ่งตรงกลางยาวๆนะนั่นคือเส้นตรงกลางนะคือหรือเส้นกลางหรือเส้นบาลานซ์นะคือมีไว้เพื่อจะแบ่ง2ฝากนะเวลาเราวาดเราจะได้วาดได้ง่ายนะครับมันจะแบบ
เท่ากันอ่ะมันจะสมมาตรกันระหว่างซ้ายกับขวานะจริงๆเวลาวาดมันก็ไม่ได้สมมาตรสักเท่าไหร่หรอกแต่พยายามทำให้มันสมมาตรอ่ะให้มันซ้ายกับขวาให้มันประมาณเท่ากันระยะห่างเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยกะเอานะแต่ก็ไม่จำเป็นต้องให้มันเป๊ะ100%ก็ได้ดีเทลของไททันสปีกเกอร์แมนก็จะตรงนี้ก็จะไม่เหมือนเดิมนะมันจะเหมือนมีหมวกใช่หมวกก็บอกไม่รู้นะมีหมวกมีมงกุฎอะไรไม่รู้สวมอ่ะเนี่ยค่อยๆขีดไปนะเอาจริงๆนะการวาดรูปนี่เราไม่จำเป็นต้องวาดแบบรายละเอียดดีเทลจัดเต็มก็ได้นะเพราะว่าความสวยของมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะวาดละเอียดแค่ไหนนะแต่ความสวยของมันเนี่ยมันจะอยู่กับการฝึกที่วาดบ่อยๆนั่นก็คือวาดแบบลวกๆบ่อยๆทีๆยิบๆนะวาดหลายเรื่องอะไรเงี้ยมันถึงทำให้เราเก่งได้มากกว่าการที่วาดแบบละเอียดนะการวาดแบบละเอียดนี่ก็คือแบบประสบการณ์ประสบการณ์ในการวาดถี่ยิบไอตัวซ้ำๆไปซ้ำมาอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยแต่งเติมไปเรื่อยๆเป็นดีเทลอ่ะถ้ามีความขยันความอดทนก็จะสามารถวาดได้นะแต่ถ้าเกิดอยากจะวาดแบบสวยๆจริงๆแล้วเป็นได้ทุกอย่างก็คือต้องวาดแม่งทุกเรื่องนะ ส่วนของผมนี่คือวาดไม่ค่อยเหมือนนะมันมีคนเก่งกว่าผมเยอะนะแต่ผมเนี่ยค่อนข้างจะชำนาญการวาดรูปครับ เพราะว่าวาดมาเยอะนั่นเองนะเยอะก็ไม่ใช่อะไรก็ผมวาดลวกๆอย่างเงี้ยเพียบเลยนะพอเพียบมันก็เลยทำให้มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะโดยเฉพาะกับเรื่องนี้เลยนะสกิบิดี้ถ้าเพื่อนๆหาตัวไหนไม่เจอก็ไปเปิดในเพลย์ลิสต์ผมเลยนะที่มันชื่อว่าสกิบิดี้ทอยเลทส้วมล้างจักรวาลอะไรสักอย่างนะผมก็จำไม่ได้แล้วอยู่ในเพลย์ลิสต์ช่องผมนะผมวาดไปเยอะเลยมันเลยทำให้ผมพอจะรู้แกวรู้สัดส่วนของพวกไททันเยอะครับเพราะว่าผมวาดมาถี่ยิบนะก็ถึงบอกนะว่าผมมีความชำนาญครับ มาตรงหัวมันก็จะเป็นเหมือนหมวกผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะคือมันดีไซน์มาอย่างเงี้ยแต่ถ้าผมวาดผิดก็บอกได้นะเนี่ยมันจะมีงอนออกมาเหมือนหมวกกันน็อกเลยสังเกตดูดิเนี่ยประมาณเนี้ยก็มีแบบเป็นเสาอากาศใช่เปล่าไม่รู้นะตอนนี้คือผมรู้สึกว่ายิ่งวาดไปวาดมานี่ผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังวาดซูเปอร์โรบอทนะ ไม่ได้วาดพวกลำโพงพวกกล้องวงจรปิดหรือโทรทัศน์อะไรเงี้ยผมรู้สึกไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะมันเหมือนกับกลายเป็นซูเปอร์โรบอทพวกมาชินก้าอะไรพวกเนี้ยพวกเกตเตอร์ใช่ปะ คือมันออกแนวซูเปอร์โรบอทไปแล้วโอ้โหเครื่องกลนี่เพียบเลยเหมือนผมรู้สึกว่าตัวเองวาดกันดั้มอยู่ก็ไม่ป่านเลยนะสำหรับเจ้าตัวเนี้ยเนี่ยเพราะดีเทลมันต้องเยอะๆนะเดี๋ยวผมจะจัดให้ตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงนะสี่เหลี่ยมวาดสี่เหลี่ยมไปนะครับนี่ประมาณนี้แล้วก็มีเส้นคู่ขนานนะก็ที่เห็นอยู่คือเพื่อนๆพยายามลากให้ตรงโดยที่ไม่ใช้แม่บรรทัดนะนี่ผมก็ลากให้ตรงโดยที่ไม่ใช้แม่บรรทัดแต่ถ้าเพื่อนๆดูแล้วมันเอียงก็ให้สะกดจิตว่ามันตรงนะเพราะว่าเพื่อนๆมีหน้าที่ต้องทำให้มันตรงนะแต่เวลาจะเก่งนะจะให้เก่งนะเราต้องวาดให้มันตรงโดยที่เราไม่ใช้แม่บรรทัดนะครับแล้วความยากของไอ้เจ้าไททันสปีกเกอร์แมนนี่คือที่ผมว่ามันยากเลยก็คือมันมีลักษณะเป็นทรงกลมเนี่ยวาดเยอะมากเลยนะตรงลำโพงมันเนี่ยมันจะต้องเป็นทรงกลมมา2-3โหมันเยอะไปหมดเลยแล้วผมก็เป็นคนที่วาดรูปไม่ค่อยจะกลมด้วยนะดูดิ เพื่อนๆก็สามารถไปวาดให้มันกลมได้นะเนี่ยผมก็วาดพยายามให้มันดูกลมแล้วนะเนี่ยแล้วกลมก็ต้องเป็นกลม2ชั้นด้วยนะผมเพื่อนๆอาจจะเห็นผมเส้นมันทับไปทับมาก็พยายามวาดให้มันกลม2ชั้นนะแบบกลมชั้นนอกแล้วก็มีกลมชั้นในนะเป็นขอบมันจะได้ดูเป็นลำโพงหนาๆหน่อยของผมก็จะแบบเป็นวงกลมแบบสเก็ตไปนะตอนไปตัดเส้นผมจะโค้งให้มันสวยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ลำบากมากๆนะสำหรับผมนะเพราะว่าทรงกลมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมว่ามันวาดยากเพราะว่าผมวาดมอเตอร์ไซค์หรือวาดจักรยานนี่คือล้อเบี้ยวครับ ยากมากเลยที่จะกลมนะนี่แล้วก็วาดทรงกลมอีกแล้วเนี่ยพยายามวาดให้มันกลมนะนี่โอเคเติมตรงนี้นิดนึงสังเกตเห็นว่ามันจะมีเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยสี่เหลี่ยมคอยหนีบ
รือจะหนีบมันทั้งหมดตรงนี้เลยก็ได้นะแล้วแต่เรานะผมเอาประมาณแค่นี้พอแล้วเพื่อนๆก็พยายามดูภาพทางด้านขวามือบนประกอบด้วยนะฮะเผื่อผมอาจจะหลงเหลี่ยมหลงมุมนี่สามารถทักทายได้นะถ้าผมวาดผิดเหลี่ยมผิดมุมนะแต่ผมคงอาจจะแก้ไขไม่ทันแล้วนะ แต่สามารถมาพูดร่วมสนุกได้นะมาเดี๋ยวดูดิว่าผมวาดอย่างนี้แล้วจะมีคนวาดตามผมได้สักกี่คนวะเนี่ยนี่แล้วนี่ก็คือใจกลางนะเตาปฏิกรณ์อาร์คมันกำลังเปล่งแสงเลยนี่ก็พยายามใช้สายตาดูนะว่ามันเป็นลักษณะไงลักษณะทรงกลมนะครับก็ว่าทรงกลมปุ๊บเอาตามเท่าที่เห็นนะครับการวาดให้สวยนี่คือยากที่สุดก็คือการแกะรอยนะครับเราจะแกะรอยคาแรคเตอร์ไงให้เรารู้ว่าไอ้นี่มันคืออะไรนะครับนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นี่มีตัวล็อกมีตัวล็อกเตาปฏิกรณ์ครับปึ๊บเสร็จแล้วมันก็น่าจะเป็นวงชั้นในเนี่ยเพราะว่าไม่งั้นมันจะป่องเปล่งออร่าแสงไม่ได้นี่โค้งมาอย่างนี้เลยครับอันนี้คือพยายามวาดให้มันกลมนะครับกลมอีกชั้นหนึ่งตรงนี้ขอขีดหน่อยเหมือนกับเป็นเตาความร้อนครับตรงนี้เวลาวาดไปเราก็จินตนาการไปด้วยนะเพื่อให้เห็นถึงความทรงพลังของไททันสปีกเกอร์แมนที่เราวาดนะนี่ผมวาดไปนี่ผมก็จินตนาการไปนะว่าไอตัวนี้มันต้องยิงแสงจากที่หน้าอกออกมาแบบเปล่งประกายนะนี่แล้วพลังของมันนี่สามารถที่จะหยุดจรวดมิสไซล์อะไรได้นะแล้วก็สะท้อนไปหาคู่ต่อสู้ได้นะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรโหดตรงนี้ก็ลักษณะวาดให้มันเหมือนเป็นแม่เหล็กเลยนี่จึกใช่ไหมน่าจะใช่นะ ใช่หรือเปล่าวะเดี๋ยวผมจะวาดแบบละเอียดเลยนะเพื่อนๆต้องการละเอียดผมก็ละเอียดครับจัดไปละเอียดแบบลวกๆนะครับไม่ใช่ละเอียดแบบเนียบๆ หลักการของผมคือวาดให้คล้ายนะไม่ใช่วาดให้เหมือนนะคือคล้ายได้ก็บุญแล้วนะครับนี่เติมไปครับ2-3 ชั้นมันได้กองแสงสีแดงได้ไม่จำเป็นต้องใช้แว่นออฟตัดนะนี่กองแสงสีแดงเพิ่มความหนาไปค้าอยู่เติมดีเทลตรงนี้คือแสงมันจะจัดนะพอเราสังเกตเห็นได้ว่าจะมีสายระยางนี่เชื่อมกันโอเคแล้วตรงนี้ก็จะเหมือนกับเป็นเกลียวเฟืองใช่ปะใช่ไม่ใช่เพื่อนๆทักได้เสมอนะผมเปิดรับหมด ไม่ใช่รับแทงนะเปิดรับคำวิพากษ์วิจารณ์ได้หมดเลยนะนี่จัดไปครับนี่น่าจะเป็นเกลียวไขควงไม่ใช่เด็เป็นในตัวหมุนแล้วตรงนี้ก็จะเป็นกระบังกันรังสีเราต้องพยายามแกะนะแกะดีเทลเราไม่จำเป็นต้องวาดให้สวยนะแต่ถ้าเราอยากจะวาดให้มันละเอียดก็แกะเลยครับนี่แกะไฟเชื่อมตรงคอโอเคลากตรงนี้เป็นแบบเป็นบ่าล็อกเอาไว้ด้านซ้ายด้านขวาลักษณะไม่ค่อยเหมือนกันนะประมาณนี้เป็นแล้วกัน
ลากตรงนี้มาเดี๋ยวร่างโครงก่อนวาดโครงตัวก่อนเราจะได้รู้ระยะที่เราจะวาดเพราะว่าคาแรคเตอร์ตัวนี้นี่คือแบบโชว์ความเป็น power แล้วผมจะวาดดีเทลตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นผ้าเดี๋ยวจุดเด่นของไททันสปิเกอร์แมนคือมันจะมีผ้ารัดตรงเอวนะประมาณนี้ใช่ไหมค่อยๆดูตามเส้นนะครับลากไปผิวมันนิดนึงเปิดเป้าอย่างเงี้ยได้ไหมดูระยะมันด้วยนะสังเกตระยะเดี๋ยวขอลบเส้นตรงนี้ก่อนมันเยอะเกินเดี๋ยวเพื่อนๆสับสนนะเพราะว่าดีเทลมันจัดจ้านตรงนี้จะมีเกราะสองข้างเหมือนกันเกราะด้านข้างนะครับประมาณนี้เติมดีเทลให้เล็กน้อยทำตามผมไปทีละสเต็ปนะพอวาดเสร็จแล้วก็ไปอวดเพื่อนได้เลยนะตรงนี้คือเป้ากางเกงเดี๋ยววาดอะไรที่มันง่ายๆก่อนดีกว่าครับไอตรงช่วงอกนี่ดีเทลมันจัดจ้านมากเลยโอ้โหมันเป็นเครื่องกลเวลาทำข้อสอบเราก็ต้องไปทำข้อที่ยากก่อนไปทำข้อที่ง่ายก่อนนะข้อที่ยากเว้นไว้นะเผื่อเอาไว้แบบมั่วนะตอนเวลาไม่พอ ฉะนั้นเราก็ต้องวาดอะไรที่เราวาดได้ง่ายๆก่อนนะจะได้เสร็จไวๆนี่ก็จะเป็นทรงของหัวเข่านะไม่ยากเลยวาดไปโค้งๆกลมๆก่อนแล้วตรงนี้ก็ช่วงขาทำสัดส่วนของขาท่อนล่างแล้วก็เท้าก็เป็นรองเท้าบูททรงมันประมาณนี้ดูตามภาพขวามือประกอบได้เลยครับประมาณนี้ผมก็พยายามวาดให้มันใกล้เคียงกันแล้วก็คล้ายกันนะโอเคนี่ประมาณนี้ได้อยู่เป็นไงวาดตรงหัวเข่าก่อนแล้วกันมันใส่เกราะปึ๊บอาจจะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่าแม่งตัวดำเบี้ยมเลยประมาณนี้มั้งเดี๋ยวผมขอคำทางก่อน โอ้ปึ๊บตรงนี้หัวเข่าโอเคเติมดีเทลนิดนึงแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนไฟนะหลอดไฟเป็นห่วงเลยก็พยายามวาดให้มันเป็นเป็นผืนผ้าตรงๆนะเส้นแนวนอนตรงๆหน่อยอันนี้ผมอาจจะเอียงประมาณนี้3 วงโอเคลากเว้นช่องไฟให้มันประมาณเท่ากันนะ3 วงนี่ประมาณนี้โอเคเนี่ยเป็นเส้นแนวนอนนะเพื่อนๆอาจจะเห็นผมวาดเบี้ยวแต่เพื่อนๆต้องไปวาดให้มันตรงเองเลยนะ ที่ผมต้องรีบวาดนี่ไม่มีเวลามานั่งเล็มเพราะว่ามือซ้ายผมถือกล้องนะทุกวันนี้ผมก็ยังวาดรูปไปแล้วก็มือซ้ายถือกล้องนะมันก็เลยพูดง่ายคือเมื่อยนะครับยิ่งถือนานยิ่งเมื่อยนะครับฉะนั้นเลยต้องรีบ เหตุที่ต้องใช้มือซ้ายถือนะตอนแรกก็เพื่อความชัดเจนนะตอนหลังวาดเพื่อให้เพื่อนๆเห็นชัดเจนเลยนะว่าเวลาผมวาดเนี่ยมุมมองของผมมันจะเป็นแบบไหนนะก็แบบนี้เลยนะครับมันจะได้ดูแล้วสมจริงสมจัง
มีดีเทลนิดนึงเป็นเกาะของขาท่อนล่างนะครับเดี๋ยวตรงนี้มันต้องแบบมันจะมีติ่งบูทขึ้นมานี่ดูตามภาพขวามือเลยนะครับนี่มีติ่งเพิ่มขึ้นมาอาจจะดูยากหน่อยนะโอเคแล้วตัวนี้ก็เป็นรองเท้าบูทแบบเป็นเครื่องจักรทั้งตัวนะแต่ว่าขายังใส่รองเท้าแบบมนุษย์อยู่เลยอ่ะ นี่เติมขอบส้นไปครับปึ๊บนี่ส้นเท้าประมาณนี้ได้อยู่เสร็จแล้วก็ร้อยครับร้อยเชือกรองเท้าสร้างแล้วก็ร้อยมี1 เส้นโอเคแล้วก็กากบาทเลยแบบง่ายๆโชว์เพื่อนๆก็ไปร้อยให้มันสวยหน่อยนะผมร้อยประมาณนี้แหละโอเคนี่เนี่ยค่อยๆปรับแต่งไปเรื่อยๆนะทรงมันจะได้ดูสวยตรงนี้มันต้องมีที่รัดด้วยวาดก่อนนะครับเดี๋ยวลืมเพิ่มความอวบหน่อยน่องขานี่มันก็ตรงนี้ก็เป็นสายรัดโอเคผมพยายามไม่ลืมดีเทลนะพยายามเก็บเท่าที่จะเก็บได้นะครับปึ๊บโค้งไปก่อนอันนี้ก็จะเป็นความยับของผ้านะความยับของกางเกงเวลาเรารัดอะไรเนี่ยแล้วพอเราเพิ่มความรอยยับตรงนี้ไปมันจะรู้สึกสมจริงขึ้นนะครับแล้วก็วาดตัวล็อกนี่กระเป๋านะเพื่อความสมจริงเติมดีเทลหมดได้อยู่เห็นไหมครับขนาดผมวาดลวกเนี่ยถ้าเราเติมดีเทลไปมันก็จะแบบโอ้โหดูอลังการงานสร้างนะทั้งที่จริงๆก็เติมไปงั้นแหละ ผมถึงอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องเน้นถึงการวาดสวยนะให้เน้นถึงการวาดบ่อยๆวาดหลายๆคาแรคเตอร์อย่ามัวแต่วาดแต่พวกคนอะไรอย่างเงี้ยให้เราวาดหุ่นยนต์บ้างให้วาดสัตว์ประหลาดบ้างอะไรเงี้ยมันจะเป็นการฝึกเส้นนะแล้วพอเรากลับมาวาดคนอีกทีนึงมันจะรู้สึกว่าโอ้โหเส้นเรานี่คือแบบลื่นปลื้ดเวลาเราวาดรูปนี่คือเราอย่าไปใช้แรงบันดาลใจนะเช่นเราไปเห็นอะไรมาแล้วเรากระตุ้นรู้สึกเราอยากอะไรเงี้ยแล้วก็ถึงจะมีอารมณ์แล้วค่อยวาดนะอย่าไปทำอย่างนั้นครับเพราะทำอย่างนั้นคือวาดไปก็เหนื่อยนะเดี๋ยวมันก็หมดไฟอยู่ดีนะเวลาเราจะวาดเนี่ยเราก็ต้องใช้พลังการวาดด้วยความสนุกนะโดยที่ไม่ต้องพึ่งแรงบันดาลใจใดๆทั้งสิ้นนะมันสามารถฝึกได้นะโดยการฝึกวาดลวกๆนะการฝึกวาดลวกๆเนี่ยมันจะทำให้เราวาดรูปได้ถี่ยิบนะเพราะว่าเราวาดถี่ยิบเป็นสัญชาตญาณแล้วเราจะแทบไม่จำเป็นต้องใช้แรงบันดาลใจแม้แต่เล็กนิดเดียวเลยนะคือไม่ต้องการแรงบันดาลใจเลยคือเห็นแล้วอยากวาดก็ต้องวาดก็วาดทันทีเลยนะเนี่ยผมก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันนะแล้วยิ่งมาเจอกับไอตอนที่อยากจะวาดแบบเราอยากจะวาดอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้เราแบบโอ้โหคึกยิ่งกว่าผิดปกติเลยนะมันก็จะวาดแบบถี่ยิบยิ่งกว่าเดิมอ่ะ แล้วก็อยู่ดีๆถ้าหากมีอะไรมาขั้นกลางอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนอารมณ์ของตัวเองไปวาดอย่างอื่นได้ทันทีเหมือนกันนะพูดง่ายๆก็คือชอบไม่ชอบกูก็วาดได้ทุกเวลานะไม่จำเป็นต้องพึ่งแรงบันดาลใจใดๆทั้งสิ้นนะนี่คือข้อดีของการวาดลวกๆนะครับคือเราจะชินกับการวาดถี่ยิบแล้วก็บ่อยๆนะพูดง่ายคือเราจะชินกับการขึ้นโครงพอเราขึ้นโครงได้ทุกอย่างก็ง่ายนะเนี่ยส่วนความสวยงามนะมันจะตามมาทีหลังนะคือเราอย่าไปเน้นสวยก่อนหรือแบบโอ้โหจัดหนักจัดเต็มนะเพราะว่าอย่างนั้นเราจะกินแรงไปเยอะเพราะว่าพลังงานของเราหรือประสบการณ์ของเรามันยังไม่มากพอที่จะไป
ไปเน้นความละเอียดที่ต้องใช้ความอดทนสูงนะซึ่งถ้าหากเราไปทำวิธีอย่างนั้นอ่ะมันธาตุไฟจะเข้าแทรกนะเหมือนหนังจีนอ่ะคือได้วิชาเคล็ดลับวิชาสุดยอดมานะแต่ว่าร่างกายเรามันไม่พร้อมที่จะรับนะคือยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะรับอ่ะมันเอาเข้าไปปุ๊บเสร็จมันน็อกเลยนะมันเครื่องไหม้เลยอ่ะเราควรจะแบบฝึกให้มันแบบเราพร้อมอ่ะเรามีความพร้อมที่เราจะวาดได้หลากหลายก่อนนะแล้วก็รวดเร็วนะครับมันจะทำให้เราสามารถวาดได้โดยแบบชิวๆโดยที่เจอเทคนิคระดับสูงมาเราก็จะรับได้หมดนะเพราะเรามีความอดทนสูงนั่นเองนะครับการวาดลูกๆวาดหลากหลายเนี่ยมันทำให้เราปรับปรุงพัฒนาเส้นได้ตลอดเวลาแล้วก็รับกับสภาวะภาพแบบลายเส้นใหม่ๆเสมอไม่ยึดติดเพราะเรายึดติดเนี่ยมันทำให้เราวาดยากนะเราจะวาดแต่เรื่องที่ชอบอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะคือจริงๆเราต้องวาดให้มันได้หมดอ่ะจะให้จริงๆก็คือเราต้องชอบหมดทุกอย่าง ซึ่งอาจจะเหมือนยากนะแต่ว่าถ้าได้ลองดูมันก็จะตื่นเต้นนะเพราะว่าเราจะได้วาดอะไรสิ่งใหม่ตลอดเวลานะเงี้ยเนี่ยอย่างผมก็วาดมีทั้งแบบลวกๆบ้างมีดีเทลละเอียดบ้างก็แล้วแต่นะแต่ละเอียดเนี่ยอาจจะน้อยหน่อยนะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลามาเล็มนะแต่ครั้งนี้ก็จะเป็นกรณีพิเศษนะจัดไปนะเพราะว่าผมก็รอมันนานนะว่า Titan Speakerman 3.0 นี่หน้าตาจะเป็นยังไงนะเพราะว่าไอ้พวกทีวีแมนกับCamera Manเขาก็มีร่างแบบเด็ดกันหมดแล้วนะเหลือ Speakerman มันหายหัวไปเลยแต่ในที่สุดก็มาแล้วมาตรงนี้ก็จะเหมือนกับทีวีแมนเลยนะแต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นลำโพงติดบ่าแทนครับนี่เราก็วาดเป็นเกาะเลยนะประมาณนี้มันจะอยู่ช่วงราวๆตรงตัวเลยอะใหญ่ๆนี่เราก็วาดเป็นทรงกลมลำโพง2 อันนี่โอเคคือเราก็วาดเป็นลำโพงตามปกตินะมีวงกลมล้อมกรอบวงในแล้วก็วงนอก2 ชั้นเป็นพื้นก่อนนะครับ2 ชั้นอาจจะเบี้ยวบูดนะอย่าไปสนใจมันนะนี่คือการสเก็ตนะ เพื่อนๆก็สามารถไปวาดให้ตรงได้นะเดี๋ยวผมจะไปตัดเส้นอีกรอบหนึ่งอยู่ดีนะผมก็จะวาดให้มันกลมที่สุดเท่าที่จะกลมได้นะนี่มันจะมีแค่2 เส้นนะแต่เพื่อนๆอาจจะเห็นเป็น3-4 เส้น4 แฉกอะไรพวกนี้ช่างหัวมันนะแต่ให้จินตนาการว่ามันมีแค่2 เส้นจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มนี่ตรงนี้เป็นกรอบของเกาะลำโพงตรงไหล่ตรงบ่านี่เชื่อมกันตรงนี้แหลมหน่อยนึงเติมตรงนี้ไปตัวล็อกโอเคนะประมาณนี้เติมขึ้นมาหน่อยโอเคแล้วตรงนี้คือจักรแลนะวาดตรงนี้ก่อนแล้วกันมันก็จะเป็นข้อต่อติดโอเคมีแท่งเหล็กข้างในเป็นตัวล็อกมีตัวระบายความร้อนจัดไปตรงกลางเป็นแกนแล้วก็มีตรงนี้ตรงกลางท้องกลางท้องก็จะมีไฟขีดอยู่4 อันนี่เติมไฟไป1 2ค่อยๆแกะเล็มไปนะดีเทลเราจะวาดเก่งได้ก็ต่อเมื่อเรารู้ดีเทลมันทั้งหมดนะนี่เราจะไม่มีปล่อยล้างนะเพราะว่าเพื่อนๆต้องการแบบดีเทลนี่ผมวาดเส้นเลยครับเส้นเชื่อมมีสายไฟพันละนาวเลยนี่เพื่อนๆอยากจะเติมสายให้มันยุ่งยากยุ่งเหยิงอะไรก็ได้นะนี่เติมไปเลยครับอยากเติมก็เติมนี่
มีท่อจัดไปนี่ประมาณนี้ใส่ท่อไปเป็นไงล่ะนี่เติมสายพันกันละนาวเลยอะมาอีกข้างหนึ่งก็ประมาณนี้มีแท่นไม้แท่นเหล็กไม่ใช่แท่นไม้ เป็นโครงประกอบมีน็อตใส่น็อตดูตามภาพขวามือประกอบนะครับแล้วเพื่อนๆก็พอคอยสังเกตดีเทลว่าผมวาดเหมือนไหมนี่ประมาณนี้นี่ตรงนี้ปิดกั้นมีหลอดไฟมีสายไฟพันนี่ตรงนี้เป็นที่ระบายความร้อนโอเคเหมือนเป็นเกาะปิดนี่ท่อเหล็กใส่ไปโคตรสมจริงสุดๆว่ะ เอาจริงๆเพื่อนๆไม่ต้องเติมดีเทลก็ได้นะเพราะว่ายังไงก็ระบายสีดำอ่ะ พอระบายสีดำแล้วโอกาสที่มันจะไปย้ำลายที่เราอุตส่าห์ตั้งใจวาดนี่ให้หายสาบสูญได้นะ แต่ของผมเดี๋ยวผมจะไประบายแบบประหยัดสีนะมันจะได้ไม่ต้องไปทำลายไอ้รอยที่เราอุตส่าห์เติมดีเทลไว้เต็มไปหมดเลยตรงนี้ก็จะมีจะเรียกว่าอะไรดีกำไลคล้องไปอย่างเงี้ยสีส้ม3 วงเป็นห่วง3 วงเดี๋ยวนะระยะมันต้องห่างประมาณเท่ากันครับถึงจะสวยนี่ประมาณนี้ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นปืนครับรู้สึกร่าง 3.0 นี่จะเป็นร่างที่รวมเอกลักษณ์นะไม่ให้หลุดจากเอกลักษณ์เดิมๆของมันนะก็คือมันจะมีปืนคู่เนี่ยปืนคู่ตรงนี้จะเป็นที่ชาร์จพลังที่จ่ายพลังตรงเนี้ยหม้อแปลงเบลเลอร์เลยแล้วก็บั้นท้ายปืนเป็นกระบอกตรงนี้อันนี้เป็นกลางลำกล้องนะช่วงท้ายกลางลำกล้องตัดเฉียงไปนิดนึงโอเคติดกันตรงนี้วัดพันท้ายปืนก่อนขึ้นแบบง่ายๆเลยโชว์ประมาณนี้ตัดเส้นอย่างนี้โอเคเติมดีเทลใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้นะ ตรงนี้เป็นศูนย์เล็งโอเคประมาณนี้โอเคพอคล้ายอยู่แล้วก็มาเติมปลายกระบอกปืนมันจะดูแหลมๆนะมันเหมือนเป็นสว่านเลยว่ะมีดีเทลยิบย่อย
ค่อยๆไปทีละชิ้นนะเพราะว่ามันมันมันเป็นอาวุธปืนที่แบ่งเป็นชิ้นๆน่ะต้องค่อยๆดูไปนะตรงนี้น่าจะเป็นปลายละปลายมันแหลมๆผมจะวาดให้มันยาวหน่อยนะเพื่อความเท่ผมชอบปืนที่มันแบบปลายกระบอกยาวๆอ่ะ อันนี้ของเขามันสั้นไปนะแต่เพื่อนๆจะเอาสั้นก็ได้นะแล้วแต่นะของผมนี่คือวาดมาแล้วต้องเถื่อนครับนี่เติมสายก่อนครับนี่มันจะมีสายโอ้โหสายผมไม่สวยว่ะเดี๋ยวเอามาสายเชื่อมอย่างนี้โอเคนี่สายใช่ไหมตรงนี้แล้วก็เป็นแท่นตัดแหลมมานิดนึงสวยโอเคตรงปืนไม่ผมเห็นดีเทลไม่ค่อยชัดเจนนะก็ปุ๊บมีสายโอ้โหนี่ผมว่าผมเกือบกะระยะดีแล้วนะนี่ปืนออกล้ำกระดาษ A4 ไปหน่อยนึงเพื่อนๆก็ไปจินตนาการเติมกันเอาเองนะจริงๆก็แค่ปลายแหลมนิดนึงอะนะผมว่าผมกะโอเคแล้วการวาดรูปที่ยากที่สุดก็คือการกะระยะเหมือนกันนะบางทีเราก็เผลอตรงนี้ก็จะเป็นแขนมันก็มีสายสักหน่อยอะตรงนี้มีสายเกือบลืมพอคล้ายอยู่นะแล้วนี่ก็วาดมือไปชิวๆมือแบบกำหมัดหลวมๆประมาณนี้ได้มาเดี๋ยวมาเติมข้างแขนข้างขวาให้มันเสร็จเลยตรงนี้ก็จะมีลำโพงนี่โอเคเป็นทรงตึกนะมีน็อตฝังไว้โถูเดี๋ยวเพื่อนๆไม่ต้องขีดไล่ลากเส้นหลายๆเส้นเหมือนผมนะถ้าลากเส้นเดียวได้ก็คือเส้นเดียวนะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเปลืองยางลบนะ แล้วทางที่ดีถ้าอยากจะฝึกให้มันเก่งยิ่งขึ้นนะหลังจากที่สเก็ตภาพอย่างนี้เสร็จนะเพื่อนๆก็ไปตัดเส้นให้มันดูสวยที่สุดนะแล้วก็ยังลบไปลบเส้นดินสอทิ้งให้หมดนะจากนั้นก็ไปฝึกระบายสีทำอย่างนี้บ่อยๆนะมันก็จะวาดได้เก่งขึ้นนะแล้วเวลาวาดนี่คือผมแนะนำเลยนะเวลาวาดรูปให้วาดทั้งตัวนะครับย้ำเลยนะถ้าอยากจะฝึกวาดให้เก่งๆย้ำว่าวาดทั้งตัวนะจะดีกว่าเวลาเราเป็นเราก็ได้เป็นหมดนะเป็นทั้งกะระยะสัดส่วนเป็นทั้งมุมมองการบิดขยับร่างกายนะเราอย่าวาดแค่หัวหรือครึ่งตัวนะถ้าหากเราวาดใบหน้าได้ชำนาญแล้วเราควรจะวาดทั้งตัวนะศัตรูตัวฉกาจสำหรับสายวาดลวกก็มีอยู่แค่สิ่งเดียวนะนั่นก็คือปีศาจขี้เกียจนะ ตั้งแต่เปิดช่องมาผมยังบอกเลยนะว่าสิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็คือปีศาจขี้เกียจนะวันใดที่ขี้เกียจมานะต่อให้อยากวาดรูปแค่ไหนนะมันก็ไม่ได้วาดนะครับ เพราะว่าขี้เกียจ ฉะนั้นเราก็ต้องฝึกวาดรูปโลกให้เยอะๆนะเพื่อกำจัดความขี้เกียจวันหนึ่งวาดได้ภาพหนึ่งนี่ถือว่าเก่งมากเลยนะผมเจอน้องคนหนึ่งเนี่ยวาดเป็นโหลเลยว่ะวาดไม่ใช่วาดเป็นโหลวาดเป็นคอกคอกไดโนเสาร์วาดทีผมคึกเลยมันต้องอย่างนี้ดิ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับอะไรก็ไม่รู้นะเป็นเกาะกำบังแล้วเหมือนคล้ายๆเป็นตะขอเห็นไหมครับนี่ผมพยายามวาดให้ใกล้เคียงนะเว้ยนี่จุดยากของการที่เราจะต้องมาวาดคาแรคเตอร์เรื่องอื่นก็คือตรงนี้แหละที่เราต้องมานั่งแกะรอยเนี่ยแกะว่ามันคืออะไรนะบางทีแกะออกมาแล้วผมยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร อันนี้ก็เหมือนกับเป็นเกาะนะเป็นเกาะมีเหมือนกับมีลวดมาคอยลังเอาไว้อะเนี่ยเป็นตะแกรงลวดแล้วตัวนี้ก็เหมือนกับเป็นเกาะมากันมันเป็นเอกลักษณ์ของสปีกเกอร์แมนนะปึ๊บลงมาโอเคเดินลายไว้เติมหน่อยนึงเติมมุมนิดนึงนี่โอเคเป็นไงเฮ้ยก็ได้นะโอ้สวยมาเหลืออีกข้างเดียวตรงนี้เป็นบาร์นะตรงนี้บาร์ไหลแล้วเราก็วาดเกาะไหลเป็นลำโพงดูทางซ้ายมือด้วยนะครับแล้วก็วาดทรงกลมเป็นลำโพงฟืบดีย้ำอีกครั้งนะวงกลมสองเส้นขนานกันเป็นพื้นก่อนนะครับแล้วก็วงกลมข้างในเติมตัวล็อกไปมันจะได้ดูแบบหัวอลังการเติมอีกชั้นหนึ่งเพิ่มความหนาอันนี้ก็มีเส้นขนานนะเส้นขนานไปตัวล็อกเจิกใส่น็อตกลมๆเล็กๆนี่คือน็อตนะครับ ถ้าจะให้ละเอียดก็มีขีดเหมือนขีดเครื่องหมายลบอะหรือเครื่องหมายทับอะมันจะยิ่งแบบโอ้สมจริงเลยนะแต่ของผมนี่คงไม่ต้องนะเพราะมันโคตรเล็กอะตอนนี้นี่เติมไปมันจะเป็นตัวล็อกเกาะบ่าเกาะไหล่นี่ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวนะอารมณ์เหมือนเป็นผ้ามีรอยยับเดี๋ยวเรามาวาดตึกก่อนสี่เหลี่ยมผืนผ้าปึ๊บลากมาค่อยนั่นแหละขนานกัน2เส้นย้ำอีกทีนะเวลาเราอยากจะวาดให้เราอยากให้เราตัวเองเก่งนะเราก็เวลาวาดเนี่ยพวกเวลาขีดให้เป็นเส้นตรงเราควรใช้มือนะอย่าใช้ไม้บรรทัดนะถ้าเราวาดบนกระดาษนะผมชอบวาดบนกระดาษมากกว่านะเพราะว่าคือบนกระดาษเหมือนกับเราได้สัมผัสของจริงเพราะทุกวันนี้นี่เราแทบจะเหมือนกับอยู่ในโลกจินตนาการแล้วคือแทบจะไม่ต้องใช้สิ่งของอะไรอยู่ตรงหน้าเลยเช่นเกมอย่างเงี้ยเกมตอนนี้โซนี่แม่งก็เลิกผลิตแผ่นแล้วเราต้องเล่นเป็นไฟล์อย่างหนังนี่ก็แทบจะไม่มี DVD มาเสียบให้เก็บแล้วเป็นแต่ไฟล์ข้อมูลทั้งนั้นเลยมันเราแทบจะไม่ได้จับสัมผัสอะไรที่มันเป็นแบบให้สะสมฟีลลิ่งความเป็นเจ้าของมันรู้สึกเหมือนหายไปยังไงไม่รู้วาดรูปก็เหมือนกันเลยนะเราไปวาดในโซเชียลมันก็รู้สึกว่ามันก็สวยดีนะมันประหยัดต้นทุนดีแต่ว่ามันไม่ได้ลิ้มรสของจริงพอเราวาดเสร็จคือเราจะต้องไปปริ้นเอานะ
ซึ่งคงไม่มีใครไปปริ้นหรอกแต่ถ้าเราวาดเสร็จในกระดาษเนี่ยเราลงสีนี่ของจริงอยู่ตรงหน้าครับสามารถเอาไปเก็บสะสมได้นะซึ่งผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบวาดสะสมด้วยนะเพราะว่าสะสมแล้วกลับมาดูเฮ้ยกูวาดไปได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเฮ้ยมึงวาดอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยมันตลกดีเหมือนกลับมาดูภาพถ่ายเราอีกครั้งอ่ะมันจะดูแล้วรำลึกถึงตอนที่เราวาดนะมันสนุกขนาดไหนนะแต่ถ้าภาพอันไหนที่วาดแล้วไม่ได้สะสมแล้วมันรกเกินก็ไปทิ้งบ้างนะผมก็ไปทิ้งเยอะเหมือนกัน เพราะว่าวาดไว้เยอะเกินอ่ะจะให้สะสมเก็บหมดทุกภาพก็ไม่ไหวนะบางทีเราก็ต้องเลือกนะของสะสมมันมีที่เก็บจำกัดนะครับเนี่ยอย่างภาพนี้ผมวาดเสร็จก็น่าจะเก็บไว้หน่อยนะเพราะว่าโอ้โหวาดยากชิบเป่งเนี่ยดีเทลมันเยอะมากอ่ะมันไม่ได้เรียกว่าวาดยากหรอกคือมันวาดนานอ่ะใช้เวลานานตอนนี้ผมก็เริ่มจะเมื่อยแล้วนะเนี่ยเป็นเหมือนกับกรอกเดี๋ยวนะเนี่ยเหมือนเป็นเกาะมาแท่นเดี๋ยวผมมองไม่ค่อยออกนะสายไปแล้วกัน มันเหมือนมีลวดอะไรมาลังอ่ะตรงนี้เพื่อนๆจินตนาการเป็นอะไรก็ได้นะแต่ว่ามันน่าจะเป็นเกาะตรงที่บ่ามากันลำโพงทางด้านซ้ายของสกิบิดี้ของไททันสปีกเกอร์แมนนะเนี่ยเป็นตัวล็อกมีตะแกรงล็อกไว้ประมาณเนี้ยมั้งเป็นไงล่ะผมเก็บทุกดีเทลเลยนะเพื่อเพื่อนๆเลยนะเนี่ยกดไลค์ให้ผมคนละ1 ไลค์ก็ถือว่าเป็นพระคุณเลยนะมันช่วยให้ผมหายเหนื่อยได้บ้างนะ จัดเลยแล้วก็ผมก็ต้องขอบคุณนะทุกคนเลยนะที่สมัครสมาชิกมาเพื่อสนับสนุนช่องผมนะอย่างน้อยเพื่อให้นกพิราบตัวน้อยตัวนี้มีเงินกินข้าวนะครับ กินข้าวกินนมนะเพื่อจะได้มีแรงในการวาดรูปตัวต่อไปได้นะมันจะได้เป็นขวัญกำลังใจกับนกพิราบสกายนะนี่ประมาณนี้ครับมันก็จะเป็นเหมือนกับห่วงเหมือนอะไรนะเหมือนเทนลิงอ่ะใช่เหมือนเทนลิงอ่ะเรื่องอะไรนะมาเวลอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วซูเปอร์ฮีโร่นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นปืนแวบสวยอันนี้ก็จะเป็นเตาพลังงานของปืนใช่ไหมเบลออย่างเงี้ยมีปลั๊กไฟสายไฟเสียบ USB เชื่อมต่อเข้าไปเฮ้ยไม่ได้ว่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเพิ่มตรงนี้นิดนึงปึ๊บโอเคอาจจะวาดไม่ค่อยลำบากอาจจะวาดลำบากนิดนึงนะเพราะว่ามันอยู่สุดอะกระดาษแม่งออกจะขึ้นนิดนึงเดี๋ยวขอเกาตูดแป๊บคัน มาต่อโอเคเนี่ยประมาณนี้แหละแล้วก็วาดพันท้ายปืนเฟิร์บโอเคตรงนี้ก็เป็นศูนย์เล็งยื่นออกมานี่น่าจะเป็นศูนย์เล็งนะใส่ดีเทลไปโอเคประมาณนี้แหละคร่าว
จัดเต็มแบบคร่าวๆมาตรงนี้ก็ดูเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะค่อยๆขีดไปทีละจังหวะนะครับมีเกาะตรงนี้แล้วก็ยาวไปเป็นขีดเพื่อนๆดูภาพขวาประกอบได้เลยนะไม่จำเป็นต้องตีความเหมือนผมนะการที่เราสามารถตีความเองได้มันเป็นการเพิ่มจินตนาการของตัวเองด้วยนะลองฝึกดูประมาณนี้เป็นแท่งยาวๆแหลมๆเป็นปลายกระบอกปืนละมีที่เสียบสายชาร์จแล้วก็มีสายโอเคตรงนี้ผมจะวาดให้มันยาวๆนะผมชอบปืนที่มันแบบปลายกระบอกยาวๆอ่ะมันจะเท่แต่เพื่อนๆจะวาดให้มันสั้นก็ได้นะเนี่ยผมยาวมาห่างออกจากมือนิดนึงเพราะว่าผมไม่จำเป็นจะต้องวาดให้เหมือนต้นแบบที่ผมดูนะเพราะว่าผมเป็นสายลวกนะก็คือไม่จำเป็นต้องเน้นให้เหมือนนั่นเองครับผมไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะเหมือนหรือเปล่านะผมจะเน้นให้ว่ามันจะต้องเท่นะถ้าผมวาด มันต้องทรงพลังแล้วต้องทรงพลังในแบบที่ผมเป็นคนคิดเพราะถ้าผมไม่ได้คิดมันจะทรงพลังได้ไงวะนั่นแหละนี่คือประเด็น มาอีกแท่นหนึ่งแหลมๆนี่ของผมจะให้มันออกห่างมาเพราะว่ามันเหมือนข้างในมันจะมีพลังงานแสงของปืนนะคือมันเตรียมยิงเลยอ่ะผมก็ให้มันเปิดตรงนี้หน่อยนึงอ่ะไม่ให้มันติดนะตรงนี้มีขอบกั้นโอเคเนี่ยเหมือนปืนพลาสมากำลังจะยิงออกไปแล้วเติมดีเทลมั่วๆไปโอเคเป็นไงล่ะก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยววาดมือวาดนิ้วโหภาพรวมก็ถือว่าเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะเว้ยไม่ธรรมดาจัดระเบียบแขนท่อนล่างนี่มันต้องเป็นเกาะใช่เป็นเกาะนี่ลืมตรงนี้เป็นผ้ายับเติมรอยยับข้างนี้ก็ลืมไม่ได้วาดตรงนี้ต้องเป็นเกราะมาเติมเกราะไปโอเคประมาณแค่นี้แหละอย่างเอาว่ะ เฮ้ยพอได้อยู่นะเว้ยโคตรโหดถล่มพวกหัวส้วมให้คาที่แฉยับด้วยสีส้มออเรนจ์ผสมความร้อนแรงให้ไททันสปิเกอร์แมน 3.0 ด้วยไรเรดชุดผ้าสวยสมจริงใช้เชสนัทเท่านั้นระบายมอท่าแบบเว้นแสงขาวอุตส่าห์วาดดีเทลอย่างจัดเต็มก็ไม่ควรละเลงจนมืดตื้อรายละเอียดหายซะก่อนขูดสีดำแบบขยันเดือดดาลรอคนสนับสนุนสีดำอย่างทรนงองอาจสปอยภารกิจตื่นเต้นยินดีต้อนรับนี่คือห้องของอาเนียนี่คือครัวห้องทำอาหารน่าอร่อยเก่งอาเนียน่ารักและที่สุดยอดรักเลิศเลยถึงแม่จังอาเนียชอบแม่เก่งและเท่อาเนียอยากเป็นครึ่งนวดตื่นเต้นเบรนไวโอเลตเกลี่ยความแข็งแกร่งของสปิเกอร์แมนให้คนวาดได้รู้ซึ้งถึงพลังของสีไม้ที่แท้จริงไททันสปิเกอร์แมนอลังการชิบเป่ง
เพื่อนๆน้องๆตอนนี้สามารถสนับสนุนช่องวาดการ์ตูนประหยัดสีไม้ได้นะครับเมื่อสีไม้หมดเมื่อไหร่ก็จะได้มีเติมใหม่ทันทีกดสมัครได้เลย